สวัสดีครับผมในวิดีโอนี้เราจะมาปั้นโมเดลโคมไฟกันนะครับขั้นแรกนะครับผมจะนำรูปโคมไฟเนี่ยเข้ามาในโปรแกรมมายาก็ให้ไปที่มุมฟอนต์นะครับผมเราก็ไปที่ View Image Plane Import Image นะครับจากนั้นผมจะกดเลือกรูปของโคมไฟแล้วกดที่ Open แล้วกลับมาที่มุมเปอร์นะครับผมจะทำการสเกลรูปให้ใหญ่ขึ้นกด R นะครับแล้วก็ทำการสเกลภาพทีนี้ผมจะทำการเลื่อนรูปนะครับให้สูงขึ้นไปถ้าเกิดใครที่เลื่อนรูปปุ๊บมันขึ้น Error นะครับให้ไปปรับที่ Renderer แล้วเลือกเป็น Legacy Default Viewport ผมจะเลื่อนรูปขึ้นมานะครับแล้วก็ผลักมันไปด้านหลังจากนั้นนะครับผมจะทำการล็อกรูปภาพตัวนี้ให้เลือกที่รูปภาพนะครับไปที่ Channel Box ที่ Layer ให้กดปุ่ม Assign Selected Object จากนั้นให้กดให้มันขึ้นเป็นตัว R เราจะไม่สามารถทำการเลือกรูปภาพได้นะครับทีนี้ผมจะเริ่มทำการปั้นโมเดลก็ให้สร้างซิลินเดอร์ขึ้นมา1ชิ้นนะครับจากนั้นที่ China Box Poly Cylinder 1ผมจะทำการปรับ Subdivision นะครับเป็น8แล้วก็ Subdivision ของ Cap เป็น0จากนั้นผมไปที่มุมฟอนต์แล้วทำการกด4เพื่อโชว์ Wireframe นะครับผมจะทำการสร้างฐานของตัวโคมไฟก่อนก็เลือกที่ตัวโมเดลปรับตำแหน่งให้อยู่ตรงกลางของรูปภาพนะครับทำการสเกลย่อเข้ามาแล้วก็จัดวางนะครับให้อยู่บริเวณฐานของวัตถุตรงนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะย้ายแกนให้มาอยู่ตรงกลางของวัตถุให้ไปที่เมนู Modify เลือก Center Pivot หลังจากที่เราได้ฐานแบบนี้แล้วนะครับผมจะคลิกขวาเลือก Face แล้วเลือก Face ที่อยู่ด้านล่างนะครับจากนั้นให้ใช้เครื่องมือ Extrude เพื่อเป็นการเพิ่มโพลีกอนนะครับผมจะกดที่กล่องสี่เหลี่ยมเพื่อทำการขยายเฟซออกมาแบบนี้แล้วก็ดึงมันลงไปนะครับกดปุ่ม G เป็นการใช้คำสั่งซ้ำดึงลงมาครับขั้นที่1กดปุ่ม G ซ้ำอีกรอบนะครับเป็นการใช้คำสั่งซ้ำขยายตัวโพลีกอนออกมานะครับแล้วกดปุ่ม G ดึงลงมาทำการปรับรูปทรงนะครับให้มีความใกล้เคียงกับตัวฐานสมมุติว่าผมพอใจแล้วนะครับได้ฐานแบบนี้ทีนี้ถ้าเกิดผมลองกด3ดูนะครับตอนนี้เนี่ยฐานของโคมไฟจะไม่มีขอบมุมนะครับผมจะทำการกด1เพื่อให้โมเดลกลับมาเป็นแบบโลจากนั้นผมจะใช้คำสั่ง insert edge loop tool ทำการเพิ่มเส้นลงไปบริเวณขอบของโมเดลให้ไปที่เมนู Make Tool Insert Edge Loop Tool ผมจะทำการกด Ctrl แล้วก็ Shift แล้วคลิกที่คำสั่งเพื่อดึงคำสั่งออกมาที่ Shell นะครับแบบนี้ผมจะเพิ่มเส้นนะครับลงไปบริเวณขอบของโมเดลนั้นนะครับผมจะลองกด3เช็คดูเราก็จะพบว่าฐานของโคมไฟเนี่ยขอบมีความคมมากขึ้นนะครับอันนี้ต่อไปผมจะทำการขึ้นตัวของโคมไฟนะครับเพื่อไม่ให้ตัวฐานเนี่ยมารบกวนการทำงานนะครับผมจะเลือกที่ฐานไปที่ China Box
ที่ Layer นะครับกด Assign Selected Object เพื่อนำฐานเนี่ยเข้ามาไว้ใน Layer แล้วกดตัว V ให้หายไปนะครับจะเป็นการซ่อนวัตถุใน Layer นั้นๆจากนั้นผมจะทำการสร้าง Cylinder ขึ้นมาอีก1ชิ้นแล้วที่ Channel Box นะครับ Poly Cylinder ผมจะทำการปรับ Subdivision เป็น8แล้วก็ Subdivision ของ Cap เป็น0จากนั้นนะครับที่มุมฟอนต์ผมจะทำการปรับขนาดให้มีความใกล้เคียงกับตัวของโคมไฟแบบนี้นะครับผมจากนั้นผมจะทำการเลือก Face แล้วใช้เครื่องมือ Extrude ดึงโมเดลออกมานะครับเราจะเห็นว่าในแบบของวัตถุเนี่ยวัตถุจะมีการโค้งเว้าเข้าไปแบบนี้ดังนั้นผมจะทำการใช้เครื่องมือ Insert Edge Loop Tool ทำการเพิ่มเส้นลงไปครับแล้วก็ทำการย่อเส้นให้กินเข้ามาแบบนี้กดปุ่ม G นะครับเป็นการใช้คำสั่งซ้ำจากนั้นผมจะทำการเลือก Face แล้วดึงโมเดลขึ้นมาครับผมกดที่ Extrude นะครับทำการดึงโมเดลขึ้นมาแบบนี้แล้วกด G เพื่อใช้คำสั่งซ้ำดึงขึ้นมาอีก1รอบแล้วใช้ Insert Edge Loop Tool นะครับตัดแต่งโมเดลต่อตอนนี้ถ้าเกิดเราทำการกด3นะครับเราจะพบว่าโมเดลเนี่ยจะไม่มีขอบมุมดังนั้นผมจะทำการเพิ่มเส้นแล้วลองกด3เช็คดูนะครับวัตถุก็จะมีเหลี่ยมมุมมากขึ้นทีนี้ผมจะทำการเลือก Face ใช้เครื่องมือ Extrude นะครับย่อ Face เข้ามานิดหนึ่งแล้วกด G นะครับดึง Face ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กด G ซ้ำดึง Face ลงไปแล้วกด G ซ้ำนะครับดึง Face ขึ้นมาแบบนี้แล้วกด G ซ้ำทำการขยาย Face ออกมาแบบนี้กด G นะครับผมซ้ำอีก1รอบย่อ Face ลงมาแล้วก็กด G นะครับดึง Face ขึ้นไปจากนั้นผมจะใช้เครื่องมือ Insert Edge Loop Tool ทำการเพิ่มความโค้งตามแบบของโมเดลนะครับผมเราจะได้รูปทรงโดยรวมแบบนี้นะครับผมทีนี้ผมจะลองทำการกด3เราจะพบว่าโมเดลยังไม่สวยงามนะครับดังนั้นผมจะทำการเพิ่มเส้นทำการกด3ใหม่อีกครั้งเราก็จะพบว่าโมเดลก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผมทีนี้ถ้าเกิดเราลองดูในแบบของโมเดลนะครับโมเดลเนี่ยจ
จะมีอีกชิ้นหนึ่งแยกออกมาจากตัวของโคมไฟนะครับผมดังนั้นผมจะทำการสร้าง Cylinder ขึ้นมาอีก1ชิ้นทำการปรับ Subdivision ให้เป็น8ส่วน Cap เป็น0แล้วนำมันนะครับไปวางไว้ตรงกลางของโมเดลทำการจัดวางนะครับจากนั้นผมจะใช้เครื่องมือ Insert Edge Loop Tool ใส่ลงไปบริเวณขอบของมันนะครับเดี๋ยวลองกด3เช็คดูครับเราก็จะได้โมเดลส่วนตัวของโคมไฟแบบนี้นะครับผมทีนี้ผมจะทำการสร้างโมเดลของเสาด้านบนตรงนี้นะครับก็ให้สร้าง Cylinder ขึ้นมาอีก1ชิ้นปรับ Subdivision เป็น8ส่วน Cap เป็น0นำไปวางไว้บนโมเดลนะครับผมทำการปรับขนาดให้มีขนาดใกล้เคียงกับเสาด้านบนนะครับผมจากนั้นผมจะทำการเลือกเฟซด้านบนใช้เครื่องมือ Extrude นะครับกดที่กล่องสี่เหลี่ยมทำการย่อเฟซเข้ามาแล้วดึงเฟซขึ้นไปแบบนี้จากนั้นกดเครื่องมือ Extrude ซ้ำขยายเฟซออกมานิดนึงกดปุ่ม G ครับใช้คำสั่งซ้ำกดปุ่ม G อีก1รอบดึงเฟซเข้าไปกด G ครับดึงขึ้นมาจากนั้นให้กดปุ่ม G ซ้ำทำการขยายเฟซดึงเฟซขึ้นมาครับผมกดปุ่ม G แล้วดึงเฟซขึ้นไปด้านบนจากนั้นผมจะใช้เครื่องมือ Insert Edge Loop Tool ทำการดัดแต่งโมเดลนะครับที่ตรงเฟซบริเวณนี้นะครับผมจะทำการเลือกเฟซแล้วกดปุ่ม Extrude ทำการ Extrude มันออกมานิดหนึ่งจากนั้นผมจะลองกด3นะครับเป็นการเช็คดูผมจะทำการเพิ่มเส้นให้มันมีขอบมุมก็เลือกที่โมเดลแล้วใช้เครื่องมือ Insert Edge Loop Tool ทำการเพิ่มเส้นนะครับถ้าเกิดว่าบางทีนะครับเราอาจจะทำการเพิ่มเส้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเราสามารถลบเส้นได้นะครับโดยการเลือกที่เส้นจากนั้นให้ไปที่เมนู Edit Mode แล้วเลือก Delete Edge and Vertex เส้นก็จะหายไปแบบนี้นะครับผมจะทำการกด3ใหม่นะครับตอนนี้โมเดลก็จะมีความสวยงามมากขึ้นทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูที่แบบเนี่ยตรงบริเวณตรงนี้นะครับมันจะเป็นรูดังนั้นผมจะทำการเลือกเฟซทั้งหมดแบบนี้นะครับผม
แล้วใช้เครื่องมือ extrude ทำการย่อมันลงมานะครับแต่เราจะพบว่าถ้าเกิดผมทำการย่อแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการย่อทุกเฟสซึ่งผมต้องการจะย่อให้มันแยกเฟสนะครับดังนั้นผมจะกด Ctrl Z แล้วไปที่ Channel Box ที่ Poly Extrude ให้หาค่าที่ชื่อว่า Keep Face Together แล้วปรับเป็น Off นะครับจากนั้นพอเราทำการ Scale Face ใหม่เราจะพบว่าตอนนี้เนี่ยมันจะทำการ Scale แบบแยกเฟสแล้วนะครับผมก็จะทำการสร้างเฟสแบบนี้แล้วกด Extrude แล้วดึงมันลงไปนะครับผมลองกด3ดูนะครับเราก็จะได้เป็นรูแบบนี้แล้วนะครับผมในส่วนของเสาที่เหลืออีก2แท่งตรงนี้นะครับก็ลองไปสร้างเองดูก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองสร้างตัวโคมไฟด้านบนตรงนี้ดูผมก็จะเริ่มจากการสร้างซิลินเดอร์ขึ้นมา1ชิ้นปรับที่ Channel Box นะครับ Poly Cylinder Subdivision เป็น8 Cap เป็น0จากนั้นให้นำไปจัดวางเอาไว้ที่บริเวณโคมไฟด้านบนผมจะทำการเลือก Vertex นะครับแล้วก็ย่อโคมไฟตามแบบถ้าเกิดเราลองดูที่แบบของโคมไฟเนี่ยนะครับมันจะมีแถบด้านบนแล้วก็แถบด้านล่างแบบนี้นะครับดังนั้นผมจะทำการเพิ่มเส้นให้เป็นแถบด้านบน1อันแล้วก็แถบด้านล่างนะครับอีก1อันจากนั้นผมจะทำการ Extrude แถบออกมาก็ให้คลิกขวาเลือกที่ Face เลือก Face ด้านบนใช้เครื่องมือ Extrude นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราทำการดึงแกนสีน้ำเงินออกมานะครับเราจะพบว่า Face เนี่ยมันจะพุ่งขึ้นมาแบบนี้ซึ่งเราต้องการให้ Face เนี่ยถูกดึงออกมาตรงๆดังนั้นนะครับให้เราทำการคลิกปุ่มตัวนี้ก่อน1ครั้งนะครับแล้วกดที่กล่องสี่เหลี่ยมแล้วทำการขยาย Face ออกมาจะเป็นการขยายตรงๆแบบนี้นะครับผมลองดูอีกรอบนะครับกับ Face ที่อยู่ด้านล่างผมจะทำการคลิกขวาเลือก Face เลือก Face ด้านล่างแล้วกดใช้เครื่องมือ Extrude จากนั้นนะครับผมจะกดที่เครื่องมือตรงนี้แล้วกดที่กล่องสี่เหลี่ยมนะครับ1กล่องแล้วทำการสเกลมันออกมาตรงๆเราก็จะได้แถบแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับผมจะทำการเพิ่มเส้นเพื่อให้ขอบมันมีเหลี่ยมมุมมากขึ้นนะครับก็ใช้เครื่องมือ Insert Edge Loop Tool ทำการเพิ่มเส้นลงไปแบบนี้จากนั้นนะครับพอเราทำการกด3เราก็จะได้ลักษณะเป็นเหมือนกับเป็นขอบแบบนี้แล้วนะครับผมทีนี้ในขั้นตอนต่อไปผมจะทำการเลือกเฟซที่อยู่ด้านล่างแล้วให้กด Shift กับเครื่องหมายมากกว่าเป็นการเลือกเฟซเพิ่มแล้วทำการกดปุ่ม Delete เพื่อลบเฟซที่อยู่ด้านล่างทิ้งไปให้หมดถ้าเกิดของใครที่มันโชว์พื้นผิวด้านล่างเป็นสีดำนะครับให้ไปที่เมนู Lighting แล้วเลือกที่ Tool Size Lighting จากนั้นผมจะมาที่มุม Fonts ทำการเพิ่มเส้น Insert Edge Loop Tool แล้วทำการปรับแต่งเส้นให้มีความใกล้เคียงกับโมเดล
จากนั้นผมจะลองทำการกด3เพื่อเช็คดูนะครับอันนี้เราจะได้โคมไฟแบบนี้แล้วทีนี้เนี่ยผมจะทำการเพิ่มความหนาให้กับตัวโคมไฟนะครับก็คลิกขวาเลือกเฟซทั้งหมดแล้วกดปุ่ม Extrude ทำการดึงแกน Z นะครับลงมาแบบนี้จะเป็นการสร้างความหนาหรือว่าขอบของโคมไฟนะครับผมทีนี้นะครับผมจะทำการเปิดเลเยอร์ของฐานโคมไฟแล้วก็นำมาประกอบกันนะครับผมทีนี้ถ้าเกิดเราลองดูแบบของโคมไฟจริงๆแล้วเนี่ยเราจะพบว่าโคมไฟนะครับตรงส่วนที่เป็นแก้วตรงนี้เนี่ยลักษณะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับมาต่อกันไม่ได้เป็นแบบเรียบโค้งแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมจะทำการใส่บีเวลเพื่อให้มันมีขอบเป็นสี่เหลี่ยมมากขึ้นนะครับผมก็ทำการเลือกเส้นเอกบริเวณลำตัวของโคมไฟนะครับกดดับเบิลคลิกเป็นการเลือกลูปของเส้นแล้วกดชิปค้างไว้นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกเลือกเส้นเอกเพิ่มให้เลือกเส้นเอกนะครับให้รอบตัวโมเดลเลยพอเลือกครบแล้วนะครับให้ไปที่เมนู Made Tool Bevel Tool จากนั้นนะครับให้คลิกขวาเลือก Object Mode เราเลือกที่โมเดลที่ Channel Box Poly Bevel ให้ปรับค่า Fraction นะครับค่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นการบอกว่าจะให้ขนาดของ Bevel ตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับผมจะปรับเป็น 0.05 แล้วลองทำการกด3ดูนะครับผมเราก็จะพบว่านะครับตรงส่วนที่เป็นลำตัวของโคมไฟเนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมมุมคล้ายกับแบบแล้วนะครับผมจากนั้นผมจะทำการ Clear Scene นะครับโดยไปที่ Layer เลือก Layer ทั้งหมดแล้วเลือกที่เมนู Layer กด Delete Selected Layer ทำการเลือกรูปกดปุ่ม Delete ไปครับแล้วหมุนนะครับผมหากล้องของมุมฟอนต์กด Ctrl H เป็นการซ่อนกล้องไปเราก็จะได้โคมไฟแบบนี้แล้วนะครับผม